ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY BAY CAY ค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำการฟื้นฟูประตูไม้สนที่ขึ้นลา ประตูนี้เราติดตั้งในส่วนที่เป็นห้องน้ำนะคะ และนี่คือลักษณะห้องน้ำของเราค่ะ เราจะแบ่งห้องน้ำเป็นส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนะคะ ด้านบนของห้องน้ำก็จะมีช่องแสงใหญ่ๆอยู่ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรบังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นลมก็จะสามารถผ่านเข้ามาได้ง่าย แต่ถ้าวันไหนที่มีฝนตกแล้วก็ลมกันโชกแรงละอองน้ำก็สามารถผ่านเข้ามาในจุดนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่คือจุดที่เกิดเชื้อราค่ะ ถ้าไม่สังเกตให้ดีก็จะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเข้ามาใกล้ๆจะเห็นราที่เป็นสีเขียวๆขาวๆเกาะตามแผ่นไม้อยู่ค่ะ ด้านหน้าของประตูจะมีราเกาะอยู่หลายที่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือด้านบนนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังอาจจะมีไม่ค่อยมากค่ะ สาเหตุของการเกิดเชื้อราบนเนื้อไม้เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ มีสาเหตุอะไรบ้างนั้นเราลองมาดูกันค่ะ สาเหตุแรกอาจเกิดจากความชื้นสูงและอากาศที่อับ ถ้าเราติดตั้งประตูในห้องน้ำ ครัว ระเบียง หรือพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ไม่ดี ความชื้นจะสะสมที่ผิวของไม้และซึมเข้ารูพุนตามธรรมชาติของไม้ค่ะ คุณสมบัติของไม้สน ไม้สนถือว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน มีเส้นไม้แล้วก็รูพุนเยอะ ทำให้สามารถดูดซึมน้ำและความชื้นได้เร็วค่ะ การเคลือบทาป้องกันไม่ทั่วถึง ถ้าเราเคลือบแลกเกอร์ยูรีเทนหรือสีทาไม้ไม่ครบทุกด้าน โดยเฉพาะขอบบนและขอบล่างของบาน ความชื้นสามารถซึมเข้าทางขอบได้ง่ายมากๆค่ะ อุณหภูมิและสภาพแวดล้อม ประเทศไทยมีสภาพอากาศร้อนชื้น ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อรา อุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 25-35 องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสมากกว่า 60% ค่ะ ประการสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาที่ไม่ต่อเนื่อง ฝุ่นและคราบสกปรกเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราควรหมั่นทำความสะอาดประตูของเรานะคะ และทุก 1-2 ปีผิวไม้จะเสื่อมสภาพลง เพราะฉะนั้นเราควรทาสารป้องกันเชื้อราอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการถอดประตูออกจากวงกบ โดยใช้สว่านไฟฟ้าถอดน็อตออกจากบานพับทีละชุด หลังจากนั้นก็ยกลงและนำออกไปทำงานด้านนอกที่มีลมถ่ายเทได้สะดวกค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมสำหรับการฆ่าเชื้อราวันนี้มีดังนี้ค่ะ หน้ากาก N95 แว่นตาเซฟตี้ กระดาษทรายทั้งเบอร์หยาบและเบอร์ละเอียด แปรงลวด ผ้า และที่สำคัญขาดไม่ได้พระเอกของเรา ไฮเตอร์ค่ะ ไฮเตอร์หรือที่เราเรียกว่าน้ำยาฟอกขาว ตัวนี้ใช้ผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1:3 นะคะทำให้เราสามารถทำงาน DIY กำจัดเชื้อราได้ในงบประหยัดหลักร้อยค่ะ แต่จริงๆ แล้วก็ยังมีอีก 2 ออปชันในการกำจัดเชื้อรานะคะ เพื่อนๆ สามารถใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% หรือน้ำยาป้องกันเชื้อราสำเร็จรูปในท้องตลาดกำจัดเชื้อราได้เช่นกันค่ะ เอามาเริ่มต้นทำความสะอาดเชื้อรากันค่ะ ใช้แปรงลวดหรือกระดาษทรายหยาบขัดราบริเวณที่ขึ้นราออกจนเห็นเนื้อไม้ที่สะอาด หลังจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดฝุ่นผงจากการขัดออกให้หมดค่ะ ต่อไปทำการฆ่าเชื้อรา โดยใช้น้ำยาฟอกขาวที่ผสมกับน้ำแล้วในอัตราส่วน 1:3 ใช้ฟองน้ำชุบเช็ดหรือทาลงบนราที่ขัดออก หลังจากนั้นนำไปตากแดดจัดอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง
หลังจากที่ประตูไม้ของเราแห้งสนิทแล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการขัดเรียบค่ะ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียด 180-240 ขัดผิวให้เรียบ เพื่อให้สียึดเกาะได้ดีและผิวสวยงามขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นรอยบานพับ เกิดจากการติดตั้งคราวที่แล้วค่ะ ช่างเขาติดตั้งให้เราผิดด้าน ก็เลยทำการปะไม้เข้าไปทำให้มีรูพุนค่ะ จะมีทั้งส่วนด้านข้างแล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้ช่างเขาตัดไม้ออกไปใส่ไม้ไปเพื่อให้สามารถเข้ากับวงกบได้ค่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ประตูของเราขึ้นรานะคะ เนื่องจากอากาศแล้วก็ความชื้นเข้าไปในเนื้อไม้ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการอุดด้วย Wood Filler ตัวนี้ค่ะ เราเลือกใช้เป็นสี 02 นะคะ ก็คือสีพาย ให้มันเป็นสีไม้สนสีเดียวกับไม้ก่อนการทำสีค่ะ ใช้ Wood Filler อุดร่องไม้ให้เต็มนะคะ อุดไปให้เยอะๆก่อนค่ะ เพราะหลังจาก Wood Filler เซตตัวแล้วเนี่ย เราก็ค่อยใช้ตัวกระดาษทรายปัดออกค่ะ ก็ให้เพื่อนๆอุดตอยไม้ให้ทั่วแผ่นนะคะ หลังจากที่ Wood Filler เซตตัวแล้วนะคะ เราก็ใช้กระดาษทรายปัดค่ะ ให้มีความเรียบที่เสมอกันค่ะ มาถึงขั้นตอนของการเคลือบป้องกันแล้วนะคะ ถ้ายังอยากให้เป็นสีไม้แบบเดิมก็สามารถทาแลกเกอร์ ยูรีเทน สีย้อมไม้ เลือกตามสไตล์ที่ต้องการได้เลยค่ะ ครั้งนี้เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนประตูไม้ของเราให้เป็นสีอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องลงรองพื้นก่อนค่ะ และเราเลือกใช้โจตันมาเจสติกนะคะ สีน้ำมันแต่ว่าเป็นสูตรน้ำค่ะ ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งเหล็กและไม้นะคะ เขาเคลมว่าแห้งไวแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน และที่สำคัญคือสามารถเลือกสีได้ตามที่ต้องการค่ะ การลงรองพื้นให้ลงแค่1 รอบพอนะคะ เราเริ่มด้วยการใช้แปรงลงในส่วนที่เป็นตัวลูกฟักแล้วก็เป็นตัวร่องของประตูไม้ก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ตัวลูกกลิ้งทับอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้แห้ง 4-5 ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าประตูจะแห้งสนิทดีค่ะ หลังจากที่สีรองพื้นของเราแห้งสนิทดีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการลงสีจริงกันค่ะ สีจริงวันนี้เราเลือกสี Green Harmony ซึ่งเป็นสีเขียวอมเหลืองอ่อนๆ เรารู้สึกว่าสีเขียวมองแล้วสบายตาเหมือนเวลาที่เรามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเราก็เห็นต้นไม้ใบหญ้ารู้สึกสบายตามากเลยค่ะ ตัวสีจริงแนะนำให้เพื่อนๆลงด้วยกัน2 รอบนะคะ เพื่อการปกปิดที่สนิทแล้วก็ดูเรียบเนียนค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้สีจริงที่ประตูของเราแห้ง เราก็ขยับมาทำงานในส่วนของวงกบประตูต่อค่ะ ตรงนี้ขั้นตอนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเริ่มด้วยการขัดกระดาษทรายค่ะ ขัดให้ทั่ววงกบเลยนะคะ แล้วตามด้วยผ้าชุบน้ำเช็ดฝุ่นที่เราขัดออกให้เรียบร้อยค่ะ ในการทำงานที่วงกบประตูนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้เทปกาวที่ใช้สำหรับทาสีติดให้รอบๆวงกบนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีเปื้อนไปโดนผนังค่ะ หลังจากเตรียมวงกบประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทาสีรองพื้น1 รอบ และตามด้วยสีจริงอีก2 รอบค่ะ
วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ประตูไม้และวงกบประตูของเราแห้งสนิทดี ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องติดตั้งประตูกลับไปแล้วค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการติดตั้งแผ่นรับกลอนเข้าไปที่วงกบประตู หลังจากนั้นก็ติดบานพับไปที่ตัวประตูค่ะ เมื่อติดตั้งฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งประตูกลับเข้าไปที่วงกบเหมือนเดิมนะคะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการทำงาน DIY ครั้งนี้ของเราค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยค่ะ Thank you for watching. If you enjoy Simple DIY project, easy to follow. Don't forget to like, subscribe, and leave the comment. And we would love to hear from you. Until next time. Bye bye, guys.